เชื่อไหมเคยอิจฉาคนอื่นที่คนอื่นเขาเลี้ยงว่านงาช้างแล้วออกดอกทำไมของเราไม่ออกดอกสักทีนึงแล้วก็เลี้ยงไว้หลายต้นวันนี้สายตาก็มองไปของเราก็มีดอกเหมือนกันนี่นาให้มันออกมาได้ยังไงเนี่ยรอมันตั้ง5 ปีเนี่ยมีดอกจนได้เพราะว่ากันว่าว่านงาช้างนี่ออกดอกนี่ถือว่าให้ลาบเลยนะว่านงาช้างเนี่ยมันมีประโยชน์นะฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์นะและอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยดูดซับสารพิษที่ลอยตัวอยู่ในอากาศนะแล้วก็ป้องกันกุนไสและมนต์ดำได้ด้วยว่านงาช้างออกดอกกุมภาพันธ์นี้คือเดือนแห่งโชคลาภของเรา